มาดูพนักงานกำลังลองเครื่องใส่น้ำแข็งบิงซูสายไหมก่อนแพ็คส่งให้ลูกค้าจังหวัดปัตตานีบ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับก่อนอื่นกดสวิตช์ทำความเย็นไฟติดสีแดงรอสักครู่จนลูกกลิ้งเย็นจัดสังเกตได้จากไอน้ำมาเกาะเป็นฝ้าขาวที่ลูกกลิ้งน้ำแข็งตอนนี้เกล็ดบิงซูก็เริ่มขึ้นมาแล้วบิดลูกบิดตั้งความเร็วในการหมุนแล้วแต่ความเหมาะสมเครื่องทำงานสมบูรณ์ได้เกล็ดบิงซูออกมาคราวนี้มาดูบิงซูสายไหมชาเขียวกันถ้าจะให้เส้นสายไหมหล่นลงมาตรงๆก็ถอดปากกรวยอะคริลิกออกก็จะได้บิงซูสายไหมชาเขียวละลายในปากเส้นยาวๆสำหรับชาไทยก็ทำบิงซูสายไหมได้สบายมากขอบคุณที่มาอุดหนุนและขอบคุณที่ติดตามรับชมคิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ